คอมเพรสเซอร์ในขณะที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ตัวมูเล่จะหมุนตามปกติเพราะสายพานโยงติดกับตัวเครื่องยนต์แต่เมื่อคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานเพราะมูเล่กับคอมเพรสเซอร์การทำงานก็โดยอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าคัตแม่เหล็กคัตแม่เหล็กนี้จะทำงานโดยรับกระแสไฟฟ้าจากโทโมสตัตทีนี้เราก็ต้องมาตรวจเช็คสวิตช์ออนออฟของโทโมสตัตในห้องโดยสารการตรวจเช็คเซนเซอร์การทำงานของแอร์เนื่องจากเปิดแอร์แล้วไม่ทำงานสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์จะไม่มีความเย็นนิ่งเลยนะคอมเพรสเซอร์นิ่งเลยนี่ก็มาเป็นรายการถอดเช็คการเซ็นเซอร์น็อตตัวนี้เขียงมือออกถอดน็อตเสียงทองร้องอีน็อตในการโหลดและก็เอาชุดนี้ออกล็อกทีละชุดทีละชุดทีนี้จากการถอดก็จะได้แบบนี้เสร็จเราก็มาถอดตัวนี้ออกไฟสวิตช์ไฟผ่าหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินปลดล็อกเป็นเขี้ยวลักษณะกดตรงนี้ลงไปแล้วก็ดึงนะครับ
จริงคือตัวนี้เปิดสวิตช์ AC นี่เปิดพัดลมทีนี้เรามาดูตัว AC ว่าขัดข้องอะไรไหมตรงไหนทำไมไม่ทำงานจะมาต่อมานี่มันจะเป็นตัวควบคุม AC Air Control พอเราหมุนมันจะเป็นเกือกม้าหมุนก็จะความต้านทานจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉะนั้นต้องดูชุดนี้ไปต่อกับอะไรน่าจะไปต่อกับตัวเซ็นเซอร์นะครับตัดเครื่องดูลองเปิดแอร์ดูอยู่ในเกียร์เปิดแอร์คอยเย็นทำงานไหมมีความเย็นไหมไม่มีเกิดยอดแอร์สุดความเย็นพัดลมแล้วเปิดความเย็นสุดแล้วมาเร่งเครื่องที่ 2,000 รอบเอาความเย็นไปเยอะไม่ทำงานนี่ถอดสายไฟที่จุดบุหรี่ออกแล้วก็ถอดน็อตชุดล็อกตัวคอนโซลปรับแต่งแล้วก็ถอดชุดหน้ากากออกมาเพื่อในการปฏิบัติงานที่ง่ายขึ้นในชุดนี้ก็นำไปล้างเสียถอดแล้วก็เช็ดล้างถูนะครับถูทำความสะอาดที่ฝุ่นให้ทั่วเพื่อความสะอาดไหนๆก็ถอดแล้วนะครับทีนี้ผมก็ถอดชุด VR ไม่ใช่ VR The World นะครับเป็น VR Volume Resistor ที่ผมคาดว่าน่าจะเสียซึ่งเป็นตัวควบคุม Air Control โดยการหมุนแท็กทีนี้เรามาเช็คดูว่า
AC หรือตัวควบคุม A สตาร์ทรถปิดให้หมดสตาร์ทนะครับแล้วก็เปิดแอร์จะมีแต่เสียงลมเปิดตัวคอนโทรลแอร์ตัวนี้ก็ไม่ทำงานฉะนั้นเราจะมาทำการช็อตดู ซึ่งผมไม่มีตัวช็อตเช็คครีมมาช็อตให้ดูจะฟังเสียงนั้นแคลกการต่อน้ำสัมผัสของคอนเดนเซอร์ตัวมูเล่เปิดไม่ทำงานทีนี้ปิดเราจะมาช็อตดูช็อต2 จุดนี้ดูก่อนก็ไม่ทำงานดังนั้นสีแดงทำงานไหมไม่ทำงานมาเปิดสวิตช์แล้วมาแตะน็อตทำงานไหมก็ไม่ทำงานแตะช็อตนี่เครื่องยนต์เร่งขึ้นแสดงว่าทำงานแล้วนะครับเอาออกตัวมูเล่จะจากความเย็นก็เริ่มลดหายลงแผ่วลงทีนี้ไม่มีตัวเช็คอุณหภูมิให้ท่านผู้ชมดูจะอยู่อีกที่หนึ่งก็คือที่บ้านฉะนั้นจะทำยังไงให้รู้ว่าเย็นไม่เย็นได้แต่ฟังเสียงเครื่องยนต์ทำงานเราแตะใช่ไหมไม่ทำงานใช่ไหมฮะเราแตะช็อตตรงนี้ลึบจะสังเกตเครื่องยนต์จะดังถี่ขึ้นเห็นไหมครับดังถี่ขึ้นแอร์ก็จะเย็นนี่คือมูเล่หน้าสัมผัสดูดกันแล้วการทำงานนะครับจะรู้สึกว่าเย็นขึ้นแต่ตัวท่านผู้ชมเองก็จะไม่รู้ว่าเย็นหรือไม่เย็นเป็นการหลอกหรือเปล่าให้สังเกตถ้าผมเอาครีมออกตัวเครื่องยนต์ก็จะชะลอลงเอาออกนะครับลึบเห็นไหมครับตัวมูเล่จะตัดออกจากจะหยุดการทำงานฉะนั้นถ้าเราทำการต่อตรงก็จะได้หรือไม่ก็ต้องซื้อตัว R มีซิสเตอร์เกือกม้ามาใส่แทนใส่ใหม่จบดับเครื่องแอร์จำสายนะครับหาสายมาจำช็อตลูก
ช็อตนะครับต่อช็อตเลยเพื่อใช้งานนี่ลองเปิดสตาร์ทเครื่องดูปิดลมทำงานปาดตรงนี้ปิดดูลองเปิดแอร์ดูคอมเพรสเซอร์ทำงานเลยหรือเปล่าไม่ต้องเปิดสวิตช์ลองเปิดสวิตช์ดูมีแต่พัดลมตั้งคีดเลยคอมเพรสเซอร์ทำงานแบบนี่เราก็ไปดูคอมเพรสเซอร์ทำงานจากสวิตช์คอนโทรลตัวนี้สรุปแล้วที่แอร์ไม่ทำงาน ก็จะเป็นตัวนี้มีแต่ลมแต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟให้กับมูเล่เพื่อดูดคอมเพรสเซอร์เสร็จเราลองปิดดูนะปิดป๊อกจะมาดูเมื่อเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ที่เราทำการช็อตโอเคเป็นอันจบรู้อาการแล้วว่าคืออะไรทีนี้ก็เปิดพัดลมตัวนี้เปิดพัดลมเบอร์2 เบอร์ 3เร่งสปีดแอร์ทำการต่อสวิตช์ย้ำจากจุดเกือกมา variable ปั๊มบัดกรีนะจุดนี้กับจุดนี้สายออกมาเพื่อจะมาจับช็อตอีกทีหนึ่งนะปลายสายนี้ปลายสายนี้จับช็อตปุ๊บแล้วก็จะกดไว้ข้างในโดยไม่ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ
ก็จะกดเอาไว้มัดแล้วก็จะมาซ่อนไว้ข้างในอีกทีหนึ่งงานบัดกี้ก็โดยใช้หัวแรงตัวนี้หัวแรงโดยใช้ไฟจาก UPS ทำการเปิด UPS พอเปิด UPS ปุ๊บเราก็จะได้ใช้หัวแรงมาบัดกรีวาลิเลเบิลณจุดนี้ณปลายสายอีกหนึ่งเราก็โดยเราทำการปอกสายเมื่อเราได้สายแล้วเราก็ทำการช็อตณจุดปลายสายตัดการประกอบกับที่เราถอดออกมาได้ใส่เข้าทางช่องแล้วก็ดันจะมีตัวล็อกเงี่ยงที่เป็นขีดด้านบนเราใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาน็อตร้อยเข้าไปเพื่อทำการล็อกให้เข้าไปแล้วก็ล็อกแหวนได้หมุนได้ที่แล้วเราก็เอาครีมกันอีกทีหนึ่งด้วยแน่นเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวปรับค่าตัวนี้ในหมุนให้สุดก่อนแล้วแบกแล้วก็เราก็ยาตัวนี้ใส่เข้าไปนะจุดนี้ประมาณลูกศรหันด้านนี้แล้วก็กดลงไปเวลาหมุนก็ดังแป๊กและแป๊กนี่ก็คือเราช็อตไปแล้วถ้าเราปิดมาตรงนี้มันก็จะทำงานเหมือนกันแต่จะไม่เย็นเท่าไหร่ต่อเมื่อเราปรับหมุนแบบนี้ความเย็นจะเร่งขึ้นโดยปกติแต่ตัวนี้ดังแก๊กนี่เราช็อตไปแล้วก็คือคอมเพรสเซอร์ทำงานแต่ความเย็นจะอยู่ระดับนี้สายที่เราทำการช็อตแล้วเราก็ดึงขึ้นมาไว้บนนี้นะครับแล้วก็กดดังรูปที่เห็นกดเก็บเอาไว้แล้วประกอบหน้ากากทำการประกอบหน้ากากนะครับเราไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็หันน็อต
กันน็อตยึดด้านซ้าย ที่เราถอดออกมาให้แน่นพอประมาณอย่าแน่นเกินเสร็จเราก็มาขันด้านขวาอีกก็คือตำแหน่งนี้นะครับรูนี้นะครับล็อกกับรูนี้และเมื่อร้อยน็อตหน้าจุดนี้เสร็จแล้วคือด้านขวาแล้วก็มาทำการใส่สายไฟณตำแหน่งนี้ติดสายไฟสวิตช์ไปเลี้ยวฉุกเฉินดันเข้าไปดังแคลกไว้ณตำแหน่งนี้สายจะลอกมาเราก็ทำการดันเข้าไปเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็มาอุดจุดนี้แล้วก็ยัดดันเข้าไปจะเห็นเขี้ยวล็อกดันเข้าไปด้านล่างก็ต้องดันเข้าไปฝั่งซ้ายมือดันเข้าไปที่จุดบุหรี่ยังที่จุดบุหรี่มีเสียบเข้าไปหน้ากากทีดีใช่หรือไม่เราก็มาปิดเข้าไปเสร็จตาที่เคียวบุหรี่ที่เราถอดออกมาก็ต้องมาใส่เข้าไปณจุดของมันแล้วทำการร้อยน็อตเมื่อขันแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาเกละที่เคบุหรี่มาใส่หุบปากชิดอัพแล้วก็ใส่เกะเข้าไปบินเบิร์นไว้อยู่ปัจจุบันไม่ได้มาเขียวบุหรี่ไว้ทำเป็นเกะอเนกประสงค์ลิ้นชักหรือพูดง่ายๆ
ช่วงนี้จะขบกันอยู่ จริงๆมันต้องอยู่ข้างในนะครับลองสตาร์ทเครื่องดู แล้วเปิดแอร์เร่งเย็นฉ่ำเย็นฉ่ำอันนี้คือจบในการทำจากการซ่อมจุดที่เสีย โอเคครับ